ครับ1 นาทีในการจอดนะจ๊ะบ๊ายบายสบายครับช่วงแรกอย่าไปเก่งเว้ยนะจะคิวจะกินมือฮะเอาขอเสียงเลยร้องดีร้องดังเดี๋ยวมีรางวัลให้ฮะสบายให้ช่วงแรกครับช่วงปรับสภาพร่างกายและจิตใจลุยต่อฮะเสือมาเบรกไว้เลยครับลุยต่อลุยต่ออีกสักนิดนึงครับส่งท้ายเบาๆฮะเก็บมารอบเดียวฮะขอเสียงส่งท้ายโอเคนะจบแล้ววันนี้ครับ